วัสดีครับพบกับยนต์จังชาแนลเช่นเคยนะครับวันนี้มีปัญหาแล้วครับบ้านของเราจะมีปัญหาพรุ่งนี้นะครับคืนพรุ่งนี้วันพุธวันพฤหัสเฮอริเคนจะมาผ่านบรูควิวของเรานั้นจะผ่านบ้านเรานี่แหละเฮอริเคนความเร็วประมาณ75 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับแล้ววันนี้ผมก็เลยให้ช่างมาช่วยกันติดหน้าต่หน้าต่างครับตรงนี้และคืนนี้ผมจะเอากระสอบทรายมาใส่ตรงประตูลงรถนะครับบ้านหลังนี้อาจจะไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าตำรวจเขาจะไม่ให้อยู่แล้วเขาให้ไปอยู่บ้านที่แข็งแรงเราอาจจะไปอยู่บ้านป้าจอยนะครับอันนี้ผมติดซื้อไม้มาติดนะครับเนี่ยซื้อไม้มาติดข้างฝาประตูหน้าต่างที่เป็นกระจกครับกระจกจะแตกแล้วนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นนะครับด้านที่ช่างเขาทำอยู่นะครับทางโน้นช่างเขาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านพอดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับยนต์จังชาแนลนะครับมุ่งสู่ 1,000 ซับไปด้วยกันนี่ครับนี่ผมก็เก็บของขึ้นที่สูงทั้งคืนทั้งวันครับนี่ข้างในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาตรงนี้ครับตรงนี้ผมก็เก็บขึ้นสูงมากก็ไม่ได้ครับเอาที่ส่วนที่เป็นกระป๋องไว้ข้างล่างแต่ที่เป็นกล่องที่มันเสียหายแล้วไว้ข้างบนนะครับขอบทรายเต็งไปด้วยโอเคครับผมก็ใส่ขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้มาผมโทรให้มารับผมนะช่วยขนไม้ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าไม่มีอะไรถ้าผมเสร็จผมจะมาใส่วอเนี่ยให้ช่างมาช่วยนะครับช่วยเฮอริเคนจะมาพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้นะครับเนี่ยการบ้านใส่หน้าต่างเรียบร้อยนะครับเนี่ยหน้าต่างให้ช่างนี้เขามาทำให้นะครับตรงนี้ครับเนี่ยขอบคุณช่างมากครับผมเดี๋ยวผมจะไปช่วยนะพรุ่งนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปร้านก่อนครับพรุ่งนี้เฮอริเคนจะเข้านะครับวันนี้สาวๆเขาก็จะเตรียมน้ำเตรียมท่านะครับไฟก็จะดับอินพอร์ตมาจากเมืองไทยเตรียมพายุคืนนี้นะครับบ้านหลังนี้ไม่รู้จะอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้นี่สุดยอดครับผมอันนี้คือการเตรียมการนะคืนพรุ่งนี้นะครับพายุจะมาถึงที่นี่วันนี้เราก็เตรียมการให้เสร็จสับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆบ้านนะครับผมเตรียมอะไรไว้เมื่อเช้าก็ให้ดูวิธีแล้วอันนี้ครับอันนี้ข้างบ้านนะครับเราต้องเอาไม้มาปิดหน้าต่างไว้นะครับเพราะลมมันจะมาฝั่งนี้ครับมันจะตีปุ้มเข้าไปกระจกจะแตกแล้วก็มันจะเอาหลังคาบ้านไปนะครับมันแรงมากครับยกรถได้เป็นคันๆนะครับอันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเขาประกาศให้อพยพก็ต้องอพยพไปอยู่ที่บ้านที่เป็นตึกนะครับอันนี้มันเป็นแบบว่าไม่ใช่ตึกนะครับเป็นบ้านโมบิลโฮมคือซื้อมาเป็นหลังแล้วเอามาตั้งเหมือนบ้านน็อกดาวน์บ้านเรานะครับนี่นะโอเคเลยครับเดี๋ยวผมไปดูเตรียมกระสอบทรายนะครับนี่หยอยก็มาให้กำลังใจนะครับนี่กำลังใจดีมากครับมีคนมาให้กำลังใจด้วยเอามาช่วยกันที่หยอยขี้อย่างเดียวไม่ได้นะนี่ครับนี่ก็เป็นกระสอบทรายนะครับนี่ซื้อมาหรือว่าเขาให้ฟรีก็ไม่รู้นี่จะมาทับตรงหน้าบ้านตรงนี้ครับน้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับแนบสิตอนนี้กำลังติดสกอตเทปนะครับแมวจับอันนี้รูปลงมาให้แม่หน่อยกันน้ำฝนเข้าข้างในบ้านนะครับฝนมันจะสาดมาแรงมากป้อมนะแม่นั้นดูเหมือนมันจะหลุดตอนนี้กำลังใส่กระสอบทรายกันอยู่นะครับอันนั้นม้วนไว้เลยลูกเอาม้วนไว้อย่าฝั่งนี้ด้วยตอนนี้ฝนตกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มีลมกันโชกนะครับตอนนี้เป็น
วันที่ 27 วันอังคารนะครับ27 วันอังคารนะครับ ตอนเย็นตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับนี่บรรยากาศฝนตกนะครับ ไม่ตกธรรมดาครับจะมีพายุใหญ่คืนนี้นะครับคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้2 คืนนะครับคาดว่าจะมาปะปลายนี่มาก่อนนี่ประมาณตี 1นะครับแต่พรุ่งนี้จะมาเต็มไม่รู้ว่าจะพัดอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้เข้าทางซาลาโซต้าก่อนนะครับคาดว่ามาถึงที่นี่ก็ประมาณ75 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับถ้า100 ไมล์ขึ้นไปนี่ลาบเป็นหน้ากองแน่ๆครับไม่เหลือตอนนี้ผมก็เตรียมน้ำเพราะไฟฟ้าเห็นเขาประกาศว่าไฟฟ้าจะดับประมาณ 2-3 วัน 2-5 วันนี่เตรียมน้ำไว้นะครับจากปั๊มน้ำทางโน้นนะครับแล้วก็เตรียมน้ำไว้ชำระอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำกันนะครับเด็กๆก็อยู่ข้างใน 2-3 คนวันนี้ถ้าคืนพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ไม่ได้นะครับบ้านก็ต้องมาอยู่ตรงในโรงรถตรงนี้นะครับตรงนี้จะแข็งแรงตรงนี้เป็นตึกเป็นมีบล็อกเลยนะครับนี่แข็งแรงครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับของก็เยอะรถก็อีกคันหนึ่งข้างนอกมีรถอีกคันหนึ่งนะครับแต่ในตัวบ้านนี่เขาไม่ให้อยู่นะครับอยู่ไม่ได้เดี๋ยวผมกำลังทำที่กั้นน้ำอีกที่นึงครับตรงนี้ตรงประตูตรงนี้ไม่ให้น้ำมันเข้าเดี๋ยวเอาขยะมาใส่กันโอเคนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็จะรายงานให้ทราบเป็นระยะนะครับ Right now, it's a Category 3 with wind speeds reaching up to 120 miles an hour. We want to make sure everyone is safe, so let's turn to Fox 35 Storm Team meteorologist Brooks Garner, who is on top of it. And Brooks, I wanted to ask you, there's so much movement with this hurricane. Is there any chance it's going to move south as it approaches us even more? You know, hurricanes of this size, very good question, first of all. Hurricanes of this size do wobble. And right now, it's undergoing what's called an eye wall replacement cycle. This is like a big buzzsaw shape, right? It kind of looks like one of those saws you'd see at the local box store. You see these big flare-ups of color on one side? These are big thunderstorms that add kind of a weight to the circulation. And as they rotate around, they can kind of make it wobble a little bit. At this point, as it approaches land, it's probably not going to change significantly in its track, although these wobbles could influence its overall steering. It may wobble a little this way or a little that way. At times, it may shift and eventually make it in. But the general theme, Ray, is that because this is such a big hurricane geographically, some hurricanes are small, this one has a big footprint, that the center of where it goes at this point won't have much of a change in the overall impacts that we can expect here. The impacts will be heavy rain developing tomorrow with a tornado threat tomorrow afternoon and then a flooding threat, a flash flooding threat tomorrow night, leading to a big wind threat on Thursday, which could knock down a bunch of trees, especially trees that are a little bit softer in their footing thanks to all that rain. Landfall forecast as a Category 4 tomorrow afternoon, anywhere from Sarasota County down through the Port Charlotte area around Punta Gorda, and then working northward over the next 24 hours before tracking what could be right over Orlando as a tropical storm. Now, the slow forward to weaken before it gets here. เหตุการณ์ยังไงเป็นยังไงผมจะรายงานให้ทราบนะครับ เป็นว่าแล้วจ้าบ้านเขาเป็นลมเป็นฝน ครับขณะนี้รายงานข่าวจากน้องปุ้ยนะครับกำลังเข้านะ9 โมงเช้านะครับตอนนี้กำลังอยากดูภาพนี่ก็ นิดหน่อยนิดหน่อยและงานจากพัชรพันธ์สลาสุตาแห่งนี้นะคะเราจะพาทุกคน รายงานข่าว ไป จาก ดูบรรยากาศเดี๋ยวก่อนทางนั้นอย่าเพิ่งพลาดสิให้ทางนี้พลาดก่อน เอาภาพไปก่อนเล เดี๋ยวย จะบรรยากาศของพายุเฮอริเคนเอียนลูกนี้นะคะ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศสดๆรายงานสดๆวันนี้เวลา 9:29 นาทีตอนเช้าวันพุธนะคะเข้าอันนี้มะละกอไปแล้วค่ะดูความแรงลมนะคะอันนี้ยังไม่ใช่130ชั่วโมง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะดูน้ำในสระน้ำค่ะตรงนี้จะเต็มแล้วนะคะได้ทำการกระสอบทรายถมไว้นะคะความแรงดูสังเกตต้นมะละกอนะคะท่าน โอ้
แรงมากนี่แรงเท่าไหร่นะ130 ยัง ไม่ อันนี้ยัง130อันนี้ยังไม่ใช่130 อ๋อยังถึงแค่หัวมัน อันนี้แค่นิดหน่อยคาดว่าต้นมะละกอต้นนั้นไปแน่ไม่รู้ไปไหน โอ้จะไปบ้านคนอื่น เม็ดมันอยู่ป่ะเม็ดมะละกอลูกมันมีไหม ไม่รู้เอ็นอยู่ข้างในยังไม่แก่ก็มาจะไปบ้านคนอื่นว่ะ นี่ครับนี่เป็นรายงานข่าวจากฟังอีกมั้ย สลาสต้านะครับ รายงานตามสารที่งมลงมันมาเป็นระยะแล้วลอกนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงงานข้าพเจ้าแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปที่บ้านคุณนะคะ ครับผม แต่ว่าความแรงระดับเนี้ยมันก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะ แต่อันใหญ่ๆยังไม่มาค่ะ แต่ต้นมะละกอตายไปแล้ว2 ต้นนะคะ ต้นนั้นก็หลากหงากอยู่ด้านโน้นค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผม โอเค จะไปดู ค่ะ ผมไปดูภายนอกนิดหนึ่งนะครับผมมาเช็คความพร้อมของผมสักหน่อยว่ากระสอบทรายผมยังอยู่ไหม โอเคค่ะ ครับผมตอนนี้ก็ทุกไก่ก็นั่งกินไอ้กาแฟสบายใจไปเลยนะ ล้มหลังเนี่ย เดี๋ยววันมาแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ไม่สบายใจอยู่นะ โอ้วันนี้ผมจะต้องมาดูตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้มันจะหักลงไหม อันนี้เป็นยามอากาศยามเช้านะครับฝนกำลังตกโปรยปลายครับ เพราะว่าตอนนี้พายุกำลังมาถึงที่ซาลาโซต้าครับ จากบ้านน้องปุ้ยที่รายงานข่าวเมื่อกี้นะครับนี่บ้านผมยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวถ้าถึงแล้ว ตรงนี้น่าจะลาบเป็นหน้ากองนะครับ แต่รายงานข่าวบอกมาว่าทางทีวีนะครับที่เขาเดียวนะว่าของเรานี่จะอ่อนกำลังลงหน่อยครับ75 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ของน้องปุ้ยที่รายงานเมื่อกี้นี่เดี๋ยวรอสักชั่วโมงนี้มันจะมาถึง135ต่อชั่วโมงนะครับนี่ฝนกำลังจะตกมาแล้วครับเดี๋ยวผมไปเช็คความพร้อมอันนี้รถนะครับรถยังอยู่นะครับสบายๆรถผมอยู่ข้างนอกนะครับฝั่งนี้อากาศยังเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ลงมาโปรยปลายครับอันนี้โอ้โหอันนี้ผมกระสอบทรายของผมไว้ที่หน้าลงรถนะครับมันไม่เอาผ้ายางไปซะก่อนในการน้ำจะไม่เข้านะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางข้างบ้านนะครับเอาไม้มาปิดเรียบร้อยนะครับปิดกันกระจกแตกครับผมมาครับหนาวแล้วครับลมมาแล้วเริ่มแล้วปิ้งเข้าบ้านก่อนดีกว่าหนาวอ้าวอันนี้ไม่ไปไหนเลยไอ้ลมจะมาแล้วไปบ้านเร็วๆไอ้ยิกย้อยไก่ก็ตัวที่เลี้ยงไว้นะครับมันเป็นเจ้าของบ้านมันอยู่โน่นครับมันก็ไม่อยู่ครับตอนนี้ช่วงเวลานี้ยามเช้าประมาณ10 หรือ 11 โมงเช้านะครับผมก็ช่วงเวลาที่รอพายุมานะครับแล้วก็เอาไก่กันก่อนครับต้องทำกับข้าวกักตุนไว้กันครับทีนี้ไก่เอามา3 ตัวนะครับพี่น้องดูไว้เด้ออันนี้ต้องเผาไก่ก่อนนี่ช่วงเวลานี้ตอนนี้ฝนกำลังตกมาโปรยปลายนะครับพายุใกล้จะมาถึงแล้วนี่ทางโน้นนะครับคาดว่าตรงที่จังรถหรือว่าร้านที่เก็บของเก่ารถเก่ามาซ่อมมาเนี่ยมันน่าจะคิวเยอะนะครับวันนี้ผมจะถ่ายทำอยู่ตรงนี้แหละครับปักหลักอยู่ตรงนี้นี่ลมเริ่มมากันแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเห็นดูใบไม้มั้งครับเนี่ยครับเริ่มมากันนิดๆหน่อยๆจะมาถึงที่นี่จริงๆแล้วก็ประมาณ6 โมงเย็นนะครับเห็นข่าวบอกว่าจะมาถึง6 โมงเย็นตรงนี้ตรงเป็นหัวมันนิดๆที่นำทางมาก่อนตรงกลางมันนี่ประมาณโอ้ไฟไม่ไกลเข้าใจก่อนเดี๋ยวก็กินข้าวให้อิ่มซะเดี๋ยวมันต้องปลิวไปทางไหนก็ไม่รู้นะไม่ให้อยู่ในบ้านด้วยหรอกมันขี้ไปบ้าน
อยู่ใต้ท้องรถก็แล้วกันเป็นไก่ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับขนก็เยอะแล้วก็หยิกหย่อยเพื่อนก็เลยไม่ให้อยู่ด้วย เข้าใกล้เพื่อนก็ดิเตะโดนตีก็เลยมาอยู่บ้านนี้ซะบ้านมันอยู่หลังโน้นครับอันนี้เรากำลังจะเผาเพื่อนมันนะ ไม่ใช่เพื่อนครับเอามาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เป็นไก่เหนียวครับไม่ใช่ไก่บ้านไก่พันไข่ที่เขากดระวางแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวกันก่อนที่พายุจะมาตอนเย็นนี้นี่ครับตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมานิดๆแล้วครับนี่ดูจากต้นไม้ใบหญ้านะครับต้นไม้ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ครับนี่ดูต้นไม้ก็ยังไม่แรงมากนะครับแรงมาเป็นระยะผมจะได้ซูมให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ผมกักตุนไก่ไว้3 ตัวนะครับเดี๋ยวจะสับไก่แล้วครับครับนี่พายุเฮอริเคนเอียนนะครับชื่อว่าเฮอริเคนเอียนนะครับกำลังจะมาถึงนะครับยังไม่มาถึงนะครับประมาณ6 โมงจะมาถึงที่นี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ซาลาซูต้าเดี๋ยวจะให้น้องพัชรพันธ์รายงานสดมาอีกทีนะครับแล้วผมก็จะปิดคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวถ้าเหตุการณ์เป็นยังไงผมจะรายงานต่อไปนะครับเดี๋ยวรอน้องพัชรพันธ์รายงานสดมาก่อนนะครับครับตอนนี้ผมก็รอสัญญาณจากน้องพัชรพันธ์อยู่นะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับตอนนี้นะคะรั้วได้ทำการเปิดออกไปแล้วนะคะ โอ้โหรั้วล้มไปเลยเดี๋ยวดูไปด้วยแล้วค่ะตอนนี้ได้เห็นเพื่อน โอ้นี่ครับอันนี้ห่างจากผมประมาณ1 ชั่วโมงนะครับขับรถไป1 ชั่วโมงครึ่งตายแล้วรั้วตรงนั้นหัวบ้านแล้ว หัวเปิ่งหมดแล้ว155 ไม้ต่อชั่วโมงนะปุ้ย อันนี้ไปด้านนั้นนะคะสีวันตอนนี้ต้นมะละกอสงสัยจะได้กินส้มตำทั้งวันนะคะวันนี้ อันนี้รายงานสดจากไหนครับจากซาลาซูต้าบ้านในค่ะโอ้โหเดี๋ยวคืนนี้คงจะมาถึงที่ผมนะใช่ไหมเยอะคนแล้วนะคะคนตอนนี้หัวด้านนี้เปิ้งมาโอ้ตายแล้วนมน่ากลัวมากเลยค่ะเอาซูมหน่อยครับขอซูมหน่อยครับซูมไม่ได้ค่ะอันนี้มันเป็นลายนะคะซูมลายซูมไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรรายงานสดมันก็เป็นอย่างนี้แหละดูน้ำเต็มสระน้ำหรือยังเต็มแล้วค่ะอีกสักประมาณสัก3 นิ้วจะเต็มแล้ว อันนี้รั้วด้านบ้านข้างนะคะไม่เคยเห็นบ้านข้างเลยวันนี้ได้เห็นเป็นครั้งแรกลงไปแล้วเหรอตกไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็รั้วด้านนี้นะคะตกมาแล้วอันนี้ตอนนี้รั้วปั๊มน้ำชั้นนี้ก็ทะลุทะลวงหมดแล้วค่ะแล้วตอนนี้ลมมันอ่อนลงไปหรือว่าจะเริ่มแรงขึ้นแล้วยังไม่อ่อนลงใช่ไหมน้ำฝนธรรมดานะคะเป็นการหอบเอาน้ำของพายุขึ้นมานะมันไม่ใช่ฝนตกนะคะตัวนี้ไม่ใช่ฝนน้ำจากพายุหอบขึ้นไปข้างบนแล้วตกลงมาใช่อันนี้ไม่ใช่การตกแบบธรรมชาตินะคะอันนี้เป็นเพราะว่าน้ำมาเป็นระดับพายุเอียนนะครับเดี๋ยวนะครับหน้ากล้องผมมีน้ำปิดดูเดือนเขตไม่ใช่แถวบ้านปีไปหนอกมาเนี่ยปุ้ยไปตั้งหนอกมาไปร้านเขาปิดร้านหมดเลยฮะรถก็วิ่งอยู่นะแต่ว่านิดหน่อยแบบนั้นเมื่อกี้ไฟตก2 รอบแล้วจ้ะเอาละครับก็เดี๋ยวยังไงก็รายงานข่าวมาหน่อยนะครับคลิปนี้ผมก็จะปิดคลิปตรงที่น้องพัชรพันธ์รายงานสดมานะครับตอนนี้ก็กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ตอนเย็นนี่จะถึงที่ผมนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่รายงานมา สวัสดีค่ะ ครับผมเดี๋ยวผมทำกับข้าวตุนไว้ก่อนครับ ครับตอนนี้ก็น้องพัชรพันธ์ก็รายงานสดผ่านไลน์มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเหตุการณ์เป็นไงผมก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้พายุเอียนยังมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ถึงที่ซาลาสุต้าที่น้องพัชรพันธ์ก็รายงานมา ตอนนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้ฝนที่เห็นฝนที่ตกเมื่อกี้ไม่ใช่ฝนนะครับ เป็นไอ้พายุหอบขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็จะตกลงมา น้ำก็จะท่วมนะครับตอนนี้ไอ้รั้วบ้านแล้วก็ต้นมะละกอต้นอะไรก็พังพินาศไปหมดแล้วครับของบ้านน้องพัชรพันธ์แต่ของที่บ้านผมนี่จะถึงประมาณทุ่มหรือว่า6 โมงกว่าๆหรือทุ่มนี่ครับถึงเวลานั้นผมจะรายงานอีกครั้งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยนต์จังชาแนลนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมไปเตรียมของกันนะครับ ความเร็ว 45 ไม้ต่อชั่วโมงบ๊ายบายมือเพื่อน ความเร็ว 45 ไม้มันเอาหัว